และอีกหนึ่งหลักการนะครับที่จะช่วยพวกเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับภาพรวมในการรับมือกับการร้องเรียนโดยจะตั้งชื่อคอนเซปต์นี้ว่า Discover the Moment ช่วงเวลาแห่งการค้นพบโอกาสนั่นเองซึ่งจากภาพที่เห็นนะครับแนวนอนก็คือระดับความรับผิดชอบที่เราจำเป็นจะต้องมีในฐานะผู้ให้บริการแนวตั้งคือระดับภาวะอารมณ์ของลูกค้าที่ทำการร้องเรียนอยู่เริ่มตั้งแต่น้อยไปจนถึงมากทีนี้เราจะเห็นกล่อง4กล่องด้วยกันเรามาเริ่มกันที่2กล่องแรกทางด้านซ้ายมือซึ่งเกิดจากการร้องเรียนของลูกค้าความผิดพลาดไม่ได้เกิดจากเราในฐานะผู้ให้บริการแต่ความผิดพลาดหรือปัญหาเกิดจากตัวลูกค้าเองเช่นหากลูกค้ามาใช้บริการที่โรงพยาบาลแล้วลูกค้าแจ้งกับพนักงานว่ามีนัดตรวจโรคหัวใจกับคุณหมอช่วง 10 โมงถึง 11 โมงรีบตื่นแต่เช้าก็ลืมทานยารักษาโรคหัวใจมาและเมื่อลูกค้าได้แจ้งกับพยาบาลว่าจะทำอย่างไรดีกว่าจะได้เจอกับคุณหมอก็อีกตั้ง1 ชั่วโมงที่จะได้ทานยาเมื่อเจอคุณหมอกลับไปที่บ้านแล้วสามารถทำกิจกรรมประจำวันได้และพยาบาลก็มองว่านี่คือโอกาสที่เราจะสามารถเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พึงพอใจให้กลับมาพึงพอใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งสิ่งที่เราสามารถทำได้ตามหลักการก็คือ empathize แสดงความเข้าอกเข้าใจมองว่าสามารถทำอะไรได้บ้างซึ่งพยาบาลพบว่าลูกค้ามีความกังวลมากและพยาบาลก็มองว่านี่คือโอกาสที่ตัวเองจะสามารถเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือ Service Legend ที่ลูกค้าต้องกล่าวขานและให้คำชมโดยการพยายามรับฟังถึงปัญหาแสดงความเข้าอกเข้าใจและได้ไป take action on it แสดงความรับผิดชอบโดยไปปรึกษาคุณหมอจะสามารถสั่งยาทานก่อนได้หรือไม่ในช่วงที่นั่งรอกว่าจะได้เจอคุณหมออีก1 ชั่วโมงก็แนะนำให้ลูกค้าไปทานอาหารและก็ทานยาก่อนที่จะมาเจอคุณหมอตัวเสร็จรับผลเสร็จกลับบ้านไปลูกค้าก็สามารถทำกิจกรรมประจำวันของตัวเองได้ตามปกติซึ่งพนักงานท่านนี้เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือ Service Legend ที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่ไม่ปกติให้กลายมาเป็นสถานการณ์ที่ปกติซึ่งคุณสมบัติข้อแรกที่พวกเราควรจะต้องมีนั่นก็คือการแสดงความเข้าอกเข้าใจ Empathize กรณีที่ปัญหาของลูกค้าเกิดจากตัวลูกค้าเองระดับอารมณ์ความรุนแรงอยู่ระดับน้อยไปจนถึงปานกลางบทที่เราเล่นนั่นก็คือแสดงความเข้าอกเข้าใจ Empathize แต่หากระดับความรุนแรงอารมณ์ของลูกค้าอยู่ระดับปานกลางจนถึงสูงนะครับมีความกังวลสิ่งที่เราสามารถแสดงได้นั่นก็คือการเป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือ Service Legend เป็นพนักงานผู้บริการที่สามารถเปลี่ยนสถานการณ์ที่ไม่ปกติของลูกค้าให้กลายมาเป็นสถานการณ์ที่ปกติและทำให้ลูกค้ารู้สึก feel as human again กลับมาเป็นมนุษย์ปุถุชนปกติอีกครั้งหนึ่งได้และอีก2 กล่องนะครับที่อยู่ทางด้านขวามือซึ่งปัญหาเกิดจากการให้บริการที่เกิดจากความผิดพลาดของบริษัทของเราไม่ว่าจะเกิดจาก Product ผลิตภัณฑ์สินค้า People โดยเฉพาะเรื่องของ Service Manner พฤติกรรมให้บริการของพนักงานและกระบวนการในการให้บริการ Process โดยหลักการง่ายๆหากระดับความรุนแรงทางด้านอารมณ์ของลูกค้าอยู่ในระดับน้อยไปจนถึงปานกลางเราต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการ Fix It Plus รีบแก้ไขปัญหาให้กับลูกค้า Fix It ภายใน10 นาทีหรือมีการ Follow Up ติดตามผลภายใน20 นาที10 20 10 and 20 rules นั่นเอง Plus ในที่นี้หมายถึงว่าหากความผิดพลาดเกิดจากเราต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดเชยให้กับลูกค้าที่เรียกว่าเป็นการ compensate เพราะลูกค้าไม่ได้คาดหวังที่จะมาใช้บริการเกิดการผิดพลาดทางด้านสินค้ากระบวนการหรือพฤติกรรมการให้บริการและหากระดับอารมณ์ของลูกค้าอยู่ในระดับปานกลางไปจนถึงสูงมากสิ่งที่เราจะต้องรีบทำนั้นก็คือการปูพรมแดงหรือ red carpetความหมายของ Red Carpet นั้นก็คือเราจะต้องมีการสื่อสารเมื่อเราให้บริการผิดพลาดจากจุดหนึ่งและลูกค้าเกิดการร้องเรียนเราต้องรีบกันสื่อสารไปยังจุดให้บริการอื่นๆซึ่งลูกค้าอาจจะไปใช้บริการในลำดับถัดไปให้มีการ alert เพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นต้องไม่ให้บริการที่ผิดพลาดอีกและต้องเป็นการ alert เฝ้าระวังที่สามารถเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พึงพอใจให้กลายมาเป็นลูกค้าที่พึงพอใจ
ซึ่งต้องอาศัยทักษะเรื่องของการสื่อสาร ทักษะในเรื่องของการประสานงาน และการทำงานเป็นทีมที่เรียกทีม collaboration เพื่อส่งมอบบริการที่ดีที่สุด โดยสรุป2 กล่องแรกในกรณีที่ลูกค้าอยู่ในอารมณ์ระดับความรุนแรงน้อยไปจนถึงปานกลางเราก็แสดงความเข้าอกเข้าใจและกรณีที่ลูกค้ามีความกังวลกระวายใจอยู่ระดับปานกลางไปจนถึงสูงมากเราก็รีบเป็นซุปเปอร์ฮีโร่หรือ Service Agent เพราะเรารู้ว่านี่คือโอกาสที่ดีมาถึงแล้วซึ่งสิ่งนี้เราเรียกว่า Service Netting สายใยเชื่อมสัมพันธ์ในการให้บริการสู่ความเป็นเลิศนั่นเองและอีก2 กล่องหากกรณีความผิดพลาดหรือการร้องเรียนเกิดจากพฤติกรรมการให้บริการหรือสินค้าหรือกระบวนการของเราในฐานะผู้ให้บริการหากระดับความรุนแรงของอารมณ์ของลูกค้าอยู่ในระดับน้อยจนถึงปานกลางสิ่งที่เราสามารถทำให้กับลูกค้าได้นั่นก็คือการ Fix It Plus แก้ไขปัญหาต้องรีบเช็คนะครับว่าปัญหาของลูกค้าได้รับการแก้ไขและตอนนี้ลูกค้ากลับมาพึงพอใจแล้วภายใน20 นาทีโดยใช้กฎ 10-20 และเมื่อไรก็ตามที่ระดับความรุนแรงภาวะอารมณ์ของลูกค้าอยู่ในระดับปานกลางจนสูงมากสิ่งที่เราจะต้องรีบทำนั้นก็คือการปูพรมแดงหรือ Red Carpet เราจะต้องมีการสื่อสารการประสานงานและการทำงานเป็นทีมเพื่อที่จะช่วยเปลี่ยนลูกค้าที่ไม่พึงพอใจให้กลับมาพึงพอใจให้เร็วที่สุด2 กล่องนี้เราเรียกว่า Service Recovery